สำหรับคุณครูท่านใดที่กำลังมองหากิจกรรมการอ่านอยู่นะครับครูฟุกขอแนะนำกิจกรรมนี้เลย Jigsaw Reading ขั้นตอนแรกเราจะแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มละ 4 คนครับโดยเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า Home Group ครับจากนั้นสมาชิกภายในกลุ่มต้องแบ่งเนื้อเรื่องที่จะอ่านกันครับครูฟุกขอแนะนำนะครับว่าเนื้อเรื่องที่จะอ่านควรเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันครับหลังจากที่แต่ละกลุ่มแบ่งบทกันอ่านแล้วก็จะต้องไปจับกลุ่มกับคนที่ได้บทเหมือนกันครับเราจะเรียกกลุ่มที่ได้บทเหมือนกันว่า Expert Group ครับในขั้นตอนของ Expert Group นั้นทุกคนจะต้องอ่านแล้วก็แชร์ไอเดียซึ่งกันและกันนะครับว่าเข้าใจเหมือนกันหรือเปล่าหลังจากนั้นทุกคนต้องกลับไปที่ Home Group เพื่อแชร์เรื่องราวที่ตัวเองเข้าใจถ้าเราเลือกบทความเดียวกันเนื้อเรื่องจะต่อกันครับจบด้วยการทำแบบฝึกหัดครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ